สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมโรบอกในแมปชื่อว่าสร้างสถานีรถไฟในพาร์ทที่4ยาฮูผมได้เปลี่ยนสถานีใหม่อีกแล้วผมเปลี่ยนบ่อยมากเลยผมจะมาทัวร์นะครับ อันนี้คือทางเข้าอาจารย์ชดาเอาผมตามกันนี่นะนี่คือที่ซื้อตั๋วนะครับ อันนี้คือที่นั่งรอเผื่อใครมีเพื่อนมาด้วยนะครับอันนี้คือจะได้รอเพื่อนเนี่ยอันนี้คือห้องน้ำแคบนิดนึงอันนี้คือโซนร้านอาหารตรงนี้ก็ในอนาคตนะครับทุกคนโอเคหรือว่าสร้างเลยดีกว่าแต่ว่าผมไม่เพื่อนทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะ copy ตามเพื่อนมีรังเยอะมากเรามีแค่รังเดียวเองอ่ะอันนี้มันคือทางเข้าไม่ใช่หรอทำไมทางเข้าต้องเป็นแบบนี้สงสัยเขาทำให้มันแบบว่าไม่ให้โล่งเกินนะครับน้ำพุสวยทำไมเขาไม่ปิดหลังคาตรงนี้เขาใช้เป็นสามเหลี่ยมวันนี้คือส่วนข้างนอกเลยทุกคนในสถานีไหนในสถานีคือตรงไหนเลี้ยวซ้ายคืออะไรอันนี้ศูนย์อาหารในชั้นสองกลางแจ้งเลยอ่ะทำไมให้เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบันไดอ่ะไปด้านขวาคือสถานีแล้วไหนดูสินี่คืออะไรห้องน้ำไหนดูสิชายหญิงนี่คืออะไรเอาหญิงเข้าผิดอันนี่ชายไหนขอดูชายหน่อยสิต่อไปแล้วนี่คืออะไรอ่ะว่าเขายังเปิดไม่ให้เข้านี่คืออะไรร้านค้าถ้าผมไม่ทำร้านตามแบบนี้นะสระว่ายน้ำอยากเล่นกระโดดอะไรบุ๋มนี่คือเขาทำทางเข้าหลายทางอยู่นะทุกคนทำไมปิดกันแบบนี้อ่ะเหมือนมีข้างล่างด้วยทุกคนผมมาดูแต่ของเพื่อนไหนมีทางลงไหมทางลงอยู่ไหนวะผมจะลงไหมเนี่ยมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิในตอนนี้นี่คืออะไรอ่ะเขาติดป้ายเยอะมากคนเพราะว่าเขาของเขาใหญ่ไหมนั่นคืออะไรอ่ะคุณจะคุณตามวงก่อนนี่ตรงนี้คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ